what are you doing, Tassanin? We changing our XC to be What's wrong with the XC? black. So this one change our boy to be matte black. Yeah. So he gonna be super handsome. Like me? Can see you. A lot of tedious work trying to get in around the corners. Before นะครับก็จะเป็นสีซิลเวอร์นะคะสีเงินแล้วก็จะติดเทปกาวให้มันเติมเต็มทุกช่องว่างนะคะเพื่อเวลาเราสเปรย์นะคะมันจะได้ไม่ไปโดนสีจริงของรถนะคะเราอยากได้ตรงนี้เป็นแค่สีดำนะคะแมตต์เป็นแมตต์ดำนะคะดำด้านแค่นี้ค่ะWhat? Let's scratch it off, makes it easy. Really? Yeah, just put through the covering. See how That's it. Not much. it's still shiny? Yeah. Still, it doesn't rough Not it up. tough enough. Yeah. I think there must be really good one too. ระหว่างที่รอคุณผู้ชายขัดหน้าผิวนะคะแล้วก็จะมาชมพริกเพื่อนบ้านกันจ้ะพริกงามมึงเป็นตะกินกับสมกับแหนมดีให้พริกอันนี้เผ็ดแม่นบ่นี่สวยไหมของเพื่อนบ้านปลูกไว้นะคะเดี๋ยวสักวันเราก็จะมาลักเอาแน่นอนจ้ะมึงดอกดกให้เดี๋ยวสิมาลักไปกินกับสมกับแหนมอยู่จักหน่อยคุณผู้ชายก็จัดการกับรถไปจ้ะสิเปลี่ยนเป็นสีดำนะจ๊ะเพ่นให้มันเป็นสีดำแมตต์สีนี้นะจ๊ะสีที่ใส่ละซื้อสีMaybe.
and off and do it again. อันนี้ด้านหน้านะคะ It's alright I think เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะลูกชายสุดหล่อนะคะ Just wait and then. Yeah let it dry yeah อันนี้เป็นข้างบ้านเรานะคะ ก็จะมีลวดลายกราฟิกไว้ให้ถ่ายรูปเล่นนะคะ สวยนะคะค่ะจะอ้อมกลับมาเรียบร้อยจากภารกิจเปลี่ยนสีโลโก้ลูกชายนะจ๊ะ Should we do corner as well? No. No? Don't like it? Can sand it off a bit then? That little bit. Yeah. ไม่แฮปปี้กับตรงนี้นะคะ It look like a glue เหมือนคือจังกาวติดอ่ะ เป็นสีดำแล้วนะคะ สวยงาม แฮปปี้